พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทยโพทะเลต้นไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่มีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สร้างความภาคภูมิใจแก่คนไทยมาช้านานประจักษ์พยานคือป้อมพระจุลจอมเกล้าที่ตั้งตระหง่านปกป้องอธิปไตยของชาติมีมรดกวัฒนธรรมที่ขึ้นชื่อลือชาอาทิประเพณีสงกรานต์ที่อำเภอพระประแดงประเพณีรับบัวที่อำเภอบางพลีรวมทั้งยังมีสถานที่พักตากอากาศบางปูที่นิยมกันในยุคหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจและถือเป็นสิริมงคลแก่จังหวัดคือการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานพันไม้มงคลโพทะเลเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดในโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีโพทะเลมีชื่ออื่นว่าบากูปอกระหมัดไพรปอมัดไซเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูงประมาณ 10-15 เมตรเรือนยอดแผ่กว้างเปลือกมีสีน้ำตาลอ่อนอมชมพูขรุขระเป็นตุ่มเล็กๆตลอดลำต้นใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับแผ่นใบรูปหัวใจโคนใบเว้าตื้นในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนโพทะเลจะออกดอกตามง่ามใบมีวงกลีบเลี้ยงรูปถ้วยกลีบดอกมีสีเหลืองเมื่อบานแล้วจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงอมส้มเป็นผลระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมผลมีลักษณะค่อนข้างกลมเปลือกแข็งเมล็ดเล็กยาวคล้ายเส้นไหมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดมีประโยชน์ใช้สอยหลายประการคือเนื้อไม้เหนียวแข็งทนทานใสกบตกแต่งง่ายขัดชักเงาได้ดีจึงใช้ทำพื้นกระดานเครื่องเรือนเครื่องใช้ต่างๆเช่นด้ามเครื่องมือพายแจวไม้คิวบิเลียดส่วนเปลือกนำมาทำเชือกสายเบ็ดและใช้ตอกหมันเรือนอกจากนั้นแทบทุกส่วนของโพทะเลยังมีสรรพคุณทางยามีข้อควรระวังคือน้ำมันที่ได้จากเมล็ดถ้าเข้าตาอาจทำให้ตาบอดได้